ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ชแนล RL นะครับโคตรหนาวนะครับวันนี้ก็มาดูนะบรรยากาศที่นะเชียงใหม่นะครับม่อนแจ่มนะครับ ตอนนี้มานอนที่โรงแรมรีสอร์ทลุ่งดาวนะครับให้ดาวลุ่งนะครับอะไรสักอย่างดาวเรืองดาวเรืองนะ FC ไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะครับ เย็นมากครับเมื่อคืนโอ้โห รอตอนวันดวงอาทิตย์ขึ้นนะฮะนี่ขนาดมือยังเย็นนะครับ FC แล้วก็น้ำนี่เย็นมากเลยนะโยกย่องฟิตอ่ะเป็นไงบ้างครับวันนี้ก็ได้ยินเสียงมอไซค์เสียงนกเสียงกานะแล้วก็ชุมชนที่อยู่รายล้อมนะภูเขานะมันเจ๋งมากนะ FC 14-15 องศานะเมื่อวานครับที่บนดอยนะอินทนนท์นะครับ7 องศานะหายใจกันไม่ค่อยออกนะสุดยอดมีแม่คันนิ้งด้วยนะ FC นี่ฮะขอบฟ้าเลยนะสวยงามจริงครับกับบรรยากาศบนภูเขานะครับ FC มาได้มานะครับมือก็เย็นนะครับ น้ำที่ห้องน้ำเขาจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นกับแบบใช้แก๊สนะฮะเพราะว่าน้ำไฟฟ้านี่ไม่อยู่นะสิมันจะเปลืองมาก
บรรยากาศดีมากนะฮะ FC หนาวจับใจ แล้วก็เขาบอกว่าในบริเวณนี้นะครับ มีความชื้นสัมผัสนะครับ 93 องศานะครับ แล้วก็ประมาณ 10 องศานะครับ อันนี้เขาใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตในการประมวลผลบริเวณนี้นะครับ แต่ผมใช้อีกตัวหนึ่งครับว่ามันใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ แต่ว่าอุณหภูมิที่ดูในของจริงนะฮะไอตัวนี้อ่านว่า 19 นะฮะ ในเทอร์โมไอที่ว่าความดันว่าความความอุณหภูมินะมันเขียนว่า 14 นะฮะของแท้ โอเค Google มาแล้ว โอ้โห เป็นไงบ้างครับ หนาวสุดๆนะฮะ นี่ก็มีน้ำร้อนฟรีนะฮะทุกอย่างฟรีหมด ออปชั่นที่ซื้อมาจากตลาดยันยงนะครับที่หาดใหญ่นะว้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้พามาดูบรรยากาศชิวๆนะครับที่นะครับม่อนแจ่มนะก็คือที่รีสอร์ทแห่งนี้ครับ ที่พักก็สบายนะหนาวมากนะครับ